วันนี้น้ำที่พัทยาค่ะที่พัทยาใต้ น้ำขึ้นใสมากเลยวันนี้คลื่นกำลังบรรยากาศชิลๆลงทะเลบรรยากาศยามเย็นอ้าวคลื่นแรงมากจอมเทียนนี่ไปทางไหนจอมเทียนไปทางหุ้นสวยมากเลยเดินเล่นรถเล่นชิวๆกันก็ได้มั้งอ๋อส่วนนี้ลุงนะคะอะไรที่ต้องร้อนโอ้ย